เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ผมเอชชาแนลนะฮะและตอนนี้อยู่ในเกมนารูโตะในโปรแกรม SSPP ในมือถือนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองการเล่นเกมเหมือนในใน PlayStation Vita ฮะรู้สึกโหมดนารูโตะโหมดเยอะมากฉันไม่ต้องหวังที่เลยสวยโว้เลยกันโอเคเริ่มเลยครับไม่เลือกทีมสิผมชอบมันต้องทีมนี้นะโอเคทีมอื่นเขาไม่ได้ต้องทีมนี้นะความโหดระดับนี้ต้องทีมนี้I've been wanting to fight you ช่างมันนะไม่ต้องเราไม่ต้องสนเรื่องไม่เอาเล่นนะก็จะเล่นนะครับไปต้องสนมันเราจะอัพอะไรไม่ได้นะเพราะเราเพิ่งเล่นชิปเองแล้วมาครับแนวนี่มันทั้งตัวมันขนาดไม่ได้ขึ้นมาจะขายเลยเพลงแต่เพราะมันเล่นดัดเล่นตัวเหมือนกันก็เลยงงเอาว่ะแต่ที่ผู้หญิงตายแน่ๆเรานี่ตี
ได้ไงวะไม่สองเลยไงอะไรก็ได้เพื่อนกดอะไรครับผมว่าจะเล่ายิงกดเอานะคือตัวเรานี่มีการอัพสกิลด้วยพวกใครเดินละโอ้ยมันต้องมาอยู่ตัวเดียวกันหรอนี่ครับไปเดินเลยเรื่องหายไหมตายโอ้โหแล้วตกโคตรกากว่าอะไรเล่นไม่ออกตัวที่บ่ายเอาวะซาสึเกะต้องออกลงอีกแล้วนะแม่เล่นซาสึเกะมากระสุนกองจักรของซาสึเกะไม่ตายหรอตายโคตรกากยูชัดกากอะไรวะทำไมเอาแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมเดี๋ยว